พื้นยังคือใส่มันจะปีนเลยแล้วใส่ขาคุณที่ล่ะทางนั้นบ่ขึ้นบ่ทางนี้มันขึ้นอยู่นี่ทางนั้นบ่ติงบ่ไปแล้วพอแล้วเออขาดบ่ข้างนะว่ามันเป็นขโมยงัดอ๋อยคือสุกเอาไม่ออกก็เด้ไม่ไม่แก่เนี่ยแนวปันก็จะเอาแนวไหนขึ้นแล้ว